แล้ววัดรอบเป็นแบบสีเขียวมันอารมณ์เหมือนแบบเฮ้ยเกวัดยุค90ดีว่ะ เฮ้ยพอตรงนี้เป็นสีชมพูก็สวยดีนะครับพบกันอีกแล้วนะครับผมมาคราวนี้เสียงผมอาจจะแปลกๆไปหน่อยนะครับพอดีไม่ค่อยสบายนะครับคราวนี้นะครับเป็นเรื่องของการ DIY นะครับผมว่าเพื่อนๆหลายๆท่านน่าจะรอคอยคลิปนี้กันอยู่ก็คือวิธีการเปลี่ยนสีให้กับเรือนใหม่นะครับแต่ต้องบอกไว้ก่อนว่ารถผมเองเนี่ยมันไม่ใช่ตัวท็อปไม่ใช่ตัว VL นะครับก็เลยเปลี่ยนค่อนข้างง่ายเป็นตัวอเมร่าโฉมแรกๆนะครับผมแต่ก็ถ้าเป็นตัวโฉมอื่นหรือเป็นตัวที่ปีใหม่ๆหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับผมไม่ใช่ตัว VL ตัวท็อปอะไรอย่างเงี้ยก็วิธีการก็จะไม่แตกต่างกันวิธีการลื้อหรืออะไรเงี้ยก็จะคล้ายๆกันนะครับผมส่วนตัว VL เนี่ยถ้าจะเปลี่ยนตัวสีอันนี้อาจจะต้องใช้ฝีมือของช่างสักนิดหนึ่งนะครับก็คือว่าเพราะว่ามันต้องเปลี่ยนหลอดไฟนะครับต้องบัดกรีของเก่าออกแล้วก็ใส่หลอดไฟอันใหม่เข้าไปอันนี้ผมว่าค่อนข้างยุ่งยากแล้วผมเองก็ไม่มีรถให้ผมมาลองทำด้วยมาดูกันขำๆก่อนแล้วกันว่าถ้าเป็นตัวธรรมดาตัวไม่ใช่พวก VL เป็นตัว V พวก EMT หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยไม่ใช่ตัวท็อปอะนะพูดง่ายๆทำยังไงนะครับผมก็เดี๋ยวมาชมวิธีการกันครับมาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับขั้นแรกก็ถอดคอนโซลตรงนี้นะครับผมก็สำหรับใครไม่เคยถอดก็อาจจะหาช้อนหาอะไรมางัดตามร่องนี้นะครับสมผมเนี่ยมันถอดบ่อยแล้วดึงก็ออกแล้วเนี่ยเห็นไหมครับดึงง่ายๆออกมาเลยก็ขยับดูหน่อยแล้วก็ดึงออกมาเลยนะครับตอนนี้เราถอดกรอบมาแล้วนะครับแล้วก็หาไขควง4แฉกนะครับมาขันตรงนี้ออกนะครับ1จุดนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับจุดที่2นะครับเดี๋ยวเราขันน็อตออกมาก่อนนะครับอันนี้ขันน็อตออกมาครบแล้วนะครับก็ค่อยดึงออกมานะครับมีปลั๊กอยู่ข้างหลังนะครับนี่มีปลั๊กอยู่ข้างหลังไม่รู้เห็นกันหรือเปล่าเนี่ยนะครับก็ดึงออกมากดสลักแล้วดึงออกมานะครับแอนแกะออกมาได้แล้วนะครับผมตอนนี้เราได้ออกมาแล้วเดี๋ยวเราจะแกะตัวนี้นะครับ1นะครับ2 3 4นะครับ5นะครับตัวนี้ยังไม่ต้อง6นะครับแล้วก็7นะครับเดี๋ยวเราจะใช้ไขควงปักแบนค่อยๆงัดมันออกมานะครับเราจะแกะไอ้พวกกิ๊บที่เหลือออกต่อนะครับผมก็เพื่อที่ว่าจะเอาตัวอันนี้นะครับสีดำเนี่ยออกมานะหน้าปัดของเราออกมานะครับกิ๊บนะครับมีกี่ตัวเราเอาออกมาให้หมดเลยนะครับมันจะเป็นสลักนี้นะครับผมเราก็เอาไขควงปักแบนก็ได้ดันมันออกมานะครับมันก็มีทั้งหมด1นะครับ2 3อันนี้ป่ะ4 5 6นะครับ7นะครับ8 9ประมาณ9ตัวเนาะโอเคเดี๋ยวเรางัดมันออกมาเราจะเหลือแต่แผ่นนี้ละเราจะออกมาไงดีติดเข็มอยู่เข็มนี่เดี๋ยวค่อยๆดึงมันออกมานะครับ
พอตัวเข็มออกมาใช่ไหมครับจะมีตัวนี้อันนึงก็เอามันออกมาด้วยนะครับอาจจะต้องแบบงัดจากด้านในนะครับผมงัดจากด้านนอกมันเป็นรอยนะครับก็ไขควงนะครับปากไขควงนะครับปากแบนนะครับงัดจากข้างในค่อยๆมันออกมานะครับผมออกมาแล้วนะครับก็เก็บเอาไว้ก่อนจากนั้นถ้าเป็นรุ่นแบบไม่ใช่ตัว BL อ่ะเป็นรุ่นแบบธรรมดาอย่างเงี้ยของผมมันปี 2012-2013 เนี่ยมันง่ายเลยแผ่นเนี้ยออกมาละเห็นไหมครับโคตรง่ายเลยถ้าสำหรับเป็นแบบรุ่นตัวไม่ใช่ BL อ่ะนะรุ่นตัวธรรมดาเลยเนี่ยมันดึงออกมาง่ายนี่เราเห็นใช่ไหมครับข้างหลังเนี่ยเดี๋ยวเราเอาพระเอกของเราก็คือตัวโพสต์อิทนะครับผมมาแปะที่ด้านหลังตรงนี้นะเพื่อให้มันเกิดสีต่างๆที่เราต้องการจะแปะตรงไหนก็เรื่องของเราเลยเราอยากได้ตรงไหนเป็นสีแดงสีไม่มีสีแดงเว้ยสีชมพูสีเหลืองสีฟ้าสีเขียวอะไรก็แล้วแต่คุณคุณไปซื้อมาสีไหนก็มาแปะเอาละกันนะครับผมเดี๋ยวดูซิตอนแปะแล้วเป็นไงติดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับบอกเลยว่าโคตรห่วยเลยพอดีมันรีบมากครับก็เลยแปะไปก่อนแล้วเดี๋ยวลองประกอบดูเอาประมาณนี้แล้วกันเนอะให้เห็นคอนเซปต์แล้วกันนะว่าแบบมันแปะยังไงเนาะก็เอาพาสเวิร์ดแปะตรงช่องสีขาวๆที่ไฟมันโผล่ออกนะครับตรงไฟอื่นคุณอยากจะแปะคุณก็หาสีอื่นมาแปะแล้วกันค่อยๆทำไปแล้วกันพอดีผมรีบผมก็เลยมั่วๆแปะมั่วๆอย่างนี้ไปก่อนแล้วกันเนาะแล้วเดี๋ยวประกอบคืนกันคือจุดที่แบบต้องระวังเลยนะคือตอนใส่เข็มกลับนะเดี๋ยวผมยังไม่ประกอบทีเดียวแล้วกันเดี๋ยวผมลองแบบเสียบปลั๊กแล้วสตาร์ทเครื่องดูซิว่ามันโอเคเปล่านะก่อนที่จะประกอบกลับเดี๋ยวขี้เกียจลื้อไปลื้อมาเดี๋ยวผมลองใส่ปลั๊กกลับไปดูก่อนซิว่ามันโอเคเปล่าประกอบเข็มกลับเนี่ยสำคัญเลยนะผมบอกเลยคือถ้าแบบอธิบายยังไงเดี๋ยวหลายๆท่านเนี่ยก็ถ้ามั่นใจก็อาจจะประกอบกลับไปได้เลยอย่างผมไม่มั่นใจว่ามันจะเข็มมันจะตรงมันจะรวนเลยหรือเปล่าผมใช้วิธีนี้ก็คือว่าผมประกอบไอตัวกรอบนี้ใช่ไหมครับผมกรอบนี้อย่างเดียวก่อนยังไม่ใส่ไอตัวกระจกเลนส์ใสนะแล้วก็วางไว้ตำแหน่งเดิมเสียบปลั๊กสตาร์ทเครื่องแล้วหลังจากนั้นผมก็เอาเข็มเนี่ยใส่ไปให้มันอยู่ใกล้ตำแหน่งศูนย์นะครับเข็มตัววัดรอบก็ตรงตำแหน่งศูนย์นะครับแล้วพอเมื่อกี้ลองวิ่งดูอะไรดูเข็มมันขึ้นตรงถ้าเกิดสมมุติว่าคุณแบบใส่โดยที่ยังเครื่องมันยังไม่สตาร์ทหรืออะไรเงี้ยมันอาจจะรวนมันอาจจะไม่ขึ้นหรืออะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่นะแต่ผมใช้วิธีเนี้ยมันก็ขึ้นนะครับผมก็แล้วแต่เทคนิคของแต่ละท่านแล้วกันอันนี้เป็นแค่ที่ผมแนะนำถ้าผิดถูกยังไงก็แก้ไขผมด้วยแล้วกันนะแต่ผมทำวิธีนี้แล้วผมใช้งานได้นะท่านอาจจะมีวิธีอื่นก็ช่วยแนะนำกันแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวผมใส่กรอบกระจกแล้วก็ประกอบคืนแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าแสงที่ออกมาเป็นยังไงนะครับผมว่าไม่น่าจะสวยเท่าไหร่หรอกน่าจะเละๆหน่อยแต่ไม่เป็นไรทำคลิปเพื่อให้ดูเป็นเพื่อนๆเป็นไกด์ไลน์นะครับเดี๋ยวมาดูผลงานของเรากันสิเป็นยังไงปั๊บ สีชมพูเห็นชัดไหมเนี่ยใช้โพสต์อิทที่มันแบบสีมันขาวๆขุ่นๆผมว่ามันน่าจะเห็นชัดกว่านี้เห็นไหมครับสังเกตไหมครับตรงข้างล่างเห็นไหมตรงจาก0 ถึง 20เนี่ยมันเป็นโพสต์อิทที่ผมว่ามันคงจะซ้อนกันมาเลยออกสีเข้มนะครับถัดมาเป็นแผ่นโพสต์อิทแบบแผ่นเดียวเห็นไหมแล้วเห็นขาวๆตรงแถว100ไหมครับอันนั้นคือมันมีช่องว่างอยู่เนี่ยผมจงใจทำให้เห็นเลยนะถ้าเกิดวางเหลื่อมกันหรือว่าวางซ้อนกันมากไปจะเป็นยังไงไม่ได้จงใจหรอกคืองานหยาบพูดตรงๆเมื่อกี้อย่างที่ผมบอกไปผมรีบทำไปหน่อยก็เลยแบบไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่ก็เดี๋ยว
ว่างๆคงแงะออกมาแล้วก็ทำให้มันสวยงามกว่านี้ให้มันเป็นหน้าปัดสีชมพูไฟออกสีชมพูมากกว่านี้หน่อยนี่มันดูแบบกันขาวๆชมพูบอกไม่ถูกเหมือนกันแต่ก็พอเป็นไอเดียกับหน้าปัดเปลี่ยนสีเป็นหน้าปัดเรียกว่าอะไรเดียหน้าปัดแบ็คพิงค์แล้วกัน ให้เข้ากับยุคสมัยนี้หน่อยโอ้โหแบ็คพิงค์กำลังมาเลยหน้าปัดสีชมพูเนาะแต่เพื่อนๆชอบสีอื่นจะเป็นสีฟ้าสีแดงสีเหลืองสีเขียวอะไรก็หาโพสต์อิทมาแปะกันเล่นเองได้เลยนะครับอันนี้ให้เป็นดูเป็นไอเดียเท่านั้นเองสุดท้ายทนความช่วยของตัวเองไม่ไหวเดี๋ยวแกะมาทำใหม่ดีกว่าคราวนี้จะเปลี่ยนเป็นแบบเขาเรียกว่าไงนะเหมือนจะเป็นแบบขุ่นๆหน่อยน่าจะเป็นขุ่นๆนะเพราะเมื่อกี้ผมว่ามันทึบกันหน่อยนะพอเปิดคือแล้วมันดูมองไม่ค่อยชัดเดี๋ยวจะเป็นเปลี่ยนเป็นแบบนี้นะครับผมก็เดี๋ยวจะค่อยๆนั่งบรรจงแปะดีๆแล้วกันเนาะเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะครับติดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมคราวนี้มีสีเขียวด้วยเว้ยคือสีชมพูใช้จนหมดแล้วนะครับติดแบบก็ติดมันทุกคราวนี้จะไม่พลาดเหมือนครั้งที่แล้วที่มันมีแสงสีขาวลอดออกมาคราวนี้ก็เลยพยายามแบบติดให้มันแบบชิดที่สุดแล้วก็เหลือช่องว่างให้น้อยที่สุดนะครับแล้วก็ใช้จนหมดเลยก็เลยเอาวะอีกด้านหนึ่งด้านวัดรอบเป็นสีเขียวแล้วกันไม่รู้จะสวยหรือเปล่าก็เดี๋ยวมาดูตอนเปิดไฟทีนะครับเดี๋ยวจะเปิดไฟให้ดูแล้วนะครับผมหลังจากติดโพสต์อิทอันใหม่เข้าไปเฮ้ยใช้แบบคุณอย่างนี้แม่งนั่นกว่าว่ะเขาเรียกว่าไงนะมันดูสวยงานเนียนกว่าเยอะเลยข้างหนึ่งเป็นสีเขียวข้างหนึ่งเป็นสีชมพูทำไมดูในกล้องเหมือนสีม่วงจังแบ็คพิงค์สีชมพูดูข้างนี้เป็นสีชมพูแล้วนะเพื่อนผมว่านะไปหาซื้อเป็นแบบขุ่นนี้ดีกว่าขุ่นใสๆอย่างนี้ดีกว่ามันตัวเลขเห็นชัดกว่าเมื่อกี้มันคงทึบเกินไปมันเลยมองไม่ค่อยตัวเลขไฟมันไม่ค่อยออกแบบนี้มันออกกว่าเยอะเลยสวยกว่าเยอะเลยโอ้แล้ววัดรอบเป็นแบบสีเขียวมันอารมณ์เหมือนแบบเฮ้ยเกวัดยุค90ดีว่ะเฮ้ยพอตรงนี้เป็นสีชมพูก็สวยดีนะเฮ้ยผมว่าสวยดีผมชอบนะสีเขียวกับสีชมพูอย่างเงี้ยเจ๋วแต่ถ้าเพื่อนๆมีไอเดียที่เจ๋งกว่านี้หาสีได้มากกว่าผมนี่ก็ลองดูนะครับแล้วก็เอามาแชร์กันได้นะครับผมก็คงเห็นวิธีการกันไปแล้วนะครับผมไม่ได้ยากเลยใช่ไหมครับก็ผมก็ทำให้ดูว่าถ้าเราใช้โพสต์อิทแบบทึบแสงมันก็จะไม่ค่อยออกแต่ถ้าเกิดเราใช้เป็นลักษณะเหมือนแบบเหมือนมันแบบเป็นโพสต์อิทแบบลักษณะเหมือนกับพวกแบบมัวหน่อยแบบพวกแบบไม่ใสสักทีเดียวหรืออะไรเงี้ยก็แสงที่ออกมาจะออกมาได้ดีกว่าแต่ถ้าเกิดคุณลองหาเป็นพวกกระดาษแก้วหรืออะไรเงี้ยผมว่าแสงน่าจะออกมาแจ่มเลยแหละนะก็ลองดัดแปลงลองดูแล้วกันนะผมว่าวิธีการก็คงไม่แตกต่างกันสักเท่าไหร่ก็อย่างที่บอกไปตอนแรกนะครับผมถ้าเป็นรุ่นพวก S E หรือ V นะครับผมก็สามารถทำตามคลิปของผมได้นะครับส่วน VL ก็อย่างที่บอกไปคงต้องใช้ฝีมือช่างในการเปลี่ยนสีหลอดไฟนะครับผมส่วน Amela รุ่นใหม่ๆหรือว่า March รุ่นใหม่ๆนะครับก็หน้าจออาจจะไม่ค่อยเหมือนกับของผมวิธีการถอดหรืออะไรเงี้ยก็ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่นะครับพอดีของผมโชคดีที่ว่ามันเป็นรุ่น V แล้วก็หรือออกมาไม่ยากรุ่น V บอกว่าหรือรุ่น E นี่แหละจำไม่ได้เหมือนกันเนาะมันเลือกออกมาไม่ยากมันแค่แบบแกะไม่กี่ชิ้นแล้วก็ดึงออกมาได้เลยง่ายเลยก็คงต้องย้ำเตือนกันอีกทีนะครับผมสำหรับคลิปนี้ในการเปลี่ยนสีเรือนไม้เนี่ยถ้ามันจะยุ่งยากก็คือยุ่งยากตอนที่ว่าเราถอดเข็มไม้ออกคือในคลิปเนี่ยผมใช้ไขควงงัดใช่ไหมเอาจริงๆมันควรจะใช้ช้อนหรือใช้เลยแบบ2 อันแล้วงัดขึ้นพอดีผมแบบมันมีอุปกรณ์แค่นั้นผมก็เลยทำแค่นั้นนะครับตอนใส่เข็มพวกวัดรอบหรือเข็มพวกความเร็วเนี่ย
ก็อย่างที่ผมแนะนำไปในคลิปนะครับว่าแนะนำว่าให้สตาร์ทเครื่องแล้วค่อยใส่เข็มนะครับผมถ้าเกิดสมมุติคุณใส่ไปเลยเนี่ยบางทีเข็มมันอาจจะเพี้ยนหรืออะไรเงี้ยคือเข็มมันไม่ได้เพี้ยนหรอกแต่เหมือนกับว่ามันไม่ตรงตำแหน่งของมันมากกว่าก็ใจเย็นๆค่อยๆทำดูนะครับผมบางทีถ้าเกิดเพื่อนๆทำไม่ได้แล้วสอบถามผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงผมว่าผมก็อธิบายหมดไปแล้วในคลิปนะครับยังไงเพื่อนๆลองพยายามดูก่อนนะครับผมคือมันไม่ยากหรอกครับผมแค่ใส่ให้มันตรงล็อกของมันนะครับก็ลองกันดูผมว่าเพื่อนๆแบบในวัยเด็กอ่ะคงรื้อแกะแงะนู่นแงะนี่อันนี้ก็ไม่ต่างกันหรอกครับเหมือนเดิมครับถ้าชื่นชอบคลิปนี้ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับแล้วมาดูกันว่าครั้งหน้าผมจะมีอะไรมานำเสนอขอบคุณที่ติดตามชมกันครับสวัสดีครับ